ปิ่มมาเจอกับพี่สายฟ้าและพี่พายุนะคะ เป็นพี่น้องตั้งเยอะน้องตัวเท่าหนูแล้วนะลูก เอาไหมคะลูกชาย อยากอยู่ครับแต่ว่าภรรยาไม่ยอมครับลูกครับจับน้องนี่ไงโอ้โหมือน้องใหญ่ทุกที